อุ๊ยตุ๊กตาตัวใหม่ขอบคุณค่ะคุณแม่แล้วทำไมไม่บอกเขาไปตรงๆล่ะเอาอย่างนี้แล้วกันสวัสดีครับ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 ครับวัดค่าสับดีครับสวัสดีครับชื่อผมวิกเตอร์สวัสดีฉันชื่อปูเป้สวัสดีครับผมชื่อวิกเตอร์สวัสดีมีอะไรเหรอสวัสดีวิกเตอร์ชื่อผมดีครับสวัสดีครับผมวิกเตอร์คุณปูเป้วันนี้ดีอากาศจังนะครับเธอตั้งใจจะพูดว่าวันนี้อากาศดีจังนะครับอย่างนั้นใช่ไหมสวัสดีครับอากาศดีวันนี้จังนะครับ
ปูเป้ครับ คุณชอบผม ผมชอบคุณใช่ไหม Just hear